สวัสดีครับเพื่อนสีและก็กัลยาณมิตรหมดงานทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของเราอีกครั้งนะครับ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้กลับมาคุยกันเองนะคะ ครับผมคือวันนี้เนี่ยภารกิจหลักของเราคือการมาชำแหละปัจจัยพื้นฐาน แล้วก็เจาะลึกสิ่งที่เรียกว่าความขัดแย้งด้านการประเมินมูลค่าน่าสนใจมากค่ะ ใช่ครับโดยเฉพาะโครงสร้าง Deal Tender Offer ของหุ้น KTMSS หรือบริษัท KG Medical Service จำกัดมหาชน แบบว่าวันนี้เราจะใช้ข้อเท็จจริงเชิงสถิติ ตัวเลขจากเอกสารรายงานทางการเงิน แล้วก็แบบรายงานกลตมาเป็นแกนหลักเลย ใช่ค่ะ คือเราจะไม่พูดลอยๆ แต่จะกางตัวเลขสถิติให้เห็นภาพกันชัดๆเลย ถูกต้องครับ คือเราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมราคาหุ้นในตลาดตอนนี้มันถึงส่งสัญญาณที่แบบขัดแย้งกับมูลค่าทางบัญชีอย่างมีนัยยะสำคัญมากงั้นก่อนอื่นเราต้องมาปูพื้นฐานสถานการณ์ปัจจุบันกันก่อนดีไหมคะ ๆ ดีเลยครับ คือผมอยากเปิดด้วยหัวข้อนี้เลย ส่วนต่างราคาหุ้นฟอกไต KTMSS เมื่อราคากระดานมันดันต่ำกว่า Deal Tender Offer 1.45 บาท โอ้โห เป็นประเด็นที่แบบต้องคุยกันยาวเลยค่ะ ใช่ไหมล่ะครับ คือถ้าเรากางตัวเลขราคากระดานปัจจุบันของ KTMS ตอนเนี้ยมันเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ1.22 ถึง 1.25 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันแกว่งตัวอยู่ใกล้จุดต่ำสุดในรอบปีเลยนะคะ ใช่ครับ ต่ำมาก ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องดีลอะไรพวกนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจธุรกิจหลักของเขาก่อน ใช่ค่ะ คือธุรกิจหลักของ KTMS เนี่ยเขาเป็นผู้ให้บริการศูนย์ไตเทียมครบวงจรรายใหญ่นะคะ ครบวงจรนี่คือยังไงบ้างครับ ก็คือมีทั้งรูปแบบที่เปิดเป็นสาขาเดี่ยวๆหรือ stand alone แล้วก็รูปแบบที่เข้าไปบริหารจัดการพื้นที่ในโรงพยาบาลเลยค่ะ อ๋อ เข้าไปตั้งในโรงพยาบาลเลย ใช่ค่ะ แล้วความโดดเด่นของโมเดลธุรกิจนี้ก็คือ การมีรายได้ที่มีเสถียรภาพสูงมากๆ สูงยังไงครับ คือคนไข้จ่ายเงินเองตลอดเหรอครับ ไม่ใช่ค่ะ ตรงกันข้ามเลย คือรายได้หลักๆเนี่ยมาจากการเข้าร่วมโครงการของรัฐ อย่างเช่นโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า หรือสปสช.อ๋อ บัตรทอง ใช่ค่ะ แล้วก็มีประกันสังคม รวมถึงสวัสดิการข้าราชการด้วย แปลว่าผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการฟอกไตได้ฟรีเลยสิครับ ถูกต้องค่ะ เข้าถึงได้ฟรีตามสิทธิเลย ซึ่งมันไปสอดรับกับสถิติผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังในไทยที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามโครงสร้างสังคมผู้สูงอายุของเรานั่นเองค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ คือผมว่าโมเดลธุรกิจของ KTMS ดูคล้ายกับโครงสร้างพื้นฐานสาธารณาอุปโภคมากกว่าธุรกิจการแพทย์ทั่วไปซะอีก เปรียบเทียบได้น่าสนใจค่ะทำไมถึงมองแบบนั้นคะ เพราะคือการฟอกไตเนี่ยมันไม่ใช่ทางเลือกด้านสุขภาพแบบว่าอยากทำศัลยกรรมก็ไปทำไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ คนไข้โรคไตเลือกไม่ได้นะคะ ถูกต้องครับ มันเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยต้องทำต่อเนื่องเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง มันเลยทำให้เกิดกระแสเงินสดรับที่คาดการได้ แล้วก็มีความสม่ำเสมอสูงมากเป็นรายได้แบบ recurring income เลยใช่ไหมคะ ๆ ใช่เลยครับ ซึ่งความสม่ำเสมอของรายได้ตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีนะคะ แล้วมันสะท้อนออกมายังไงครับ มันสะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนในงบการเงินไตรมาสล่าสุดเลยค่ะ ซึ่งนำไปสู่การเติบโตที่แบบก้าวกระโดดมากๆ งั้นเรามาเข้าส่วนที่ 2 กันเลยดีกว่าชำแหละงบ Q1 พุ่งทะยานปะทะตัวเลขความถูกแพง ได้เลยค่ะ ลองกางตัวเลขไตรมาส1มาดูหน่อยสิคะ ครับผมสถิติ Q1 ที่เพิ่งออกมา รายได้รวมอยู่ที่ 175.54 ล้านบาท 175 ล้านกว่าบาท ใช่ครับ แต่บรรทัดที่น่าตกใจสุดๆ คือกำไรสุทธิครับทำได้ถึง 7.25 ล้านบาท โห 7.25 ล้านบาทเลยเหรอคะ ใช่ครับ ซึ่งถ้าไปเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย มันเติบโตขึ้นเฉียด 6 เท่าตัวเลยนะครับ หรือคิดเป็นพุ่งขึ้น561%ร้อยละ 561 เติบโตเกือบ 6 เท่าตัว เป็นตัวเลขที่ดุดันมากค่ะ คือธุรกิจดูนิ่งๆ แต่กำไรโตขนาดนี้ อะไรคือปัจจัยหนุนที่ทำให้มันกระโดดขึ้นมาได้ครับ ปัจจัยหลักเลยนะคะ เกิดจากการที่เขาเร่งขยายศูนย์ไตเทียมค่ะ ตอนนี้ขยายสู่ 34 สาขาแล้ว 34 สาขาทั่วประเทศ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มกำลังเตียงฟอกไต หรือตัวเครื่องไตเทียมเนี่ยเป็น 431 เครื่อง เยอะมากนะครับ 431 เครื่องเนี่ย ใช่ค่ะ พอจำนวนเตียงเยอะขึ้น คนไข้เข้ามาใช้บริการตามสิทธิรัฐบาลมากขึ้น มันก็ทำให้รายได้รวมเพิ่มขึ้น แล้วพอก้าวข้ามจุดคุ้มทุนไปแล้วอ่ะกำไรสุทธิมันก็เลยขยายตัวอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับแบบนี้ก็คือ economics of scale ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ แล้วผู้บริหารเขาก็มีการคาดการเป้าหมายรายได้ทั้งปีด้วยนะคะ ว่าจะเติบโตร้อยละ 30 ตามแผนงานที่วางไว้เลย โหกำไรโต6เท่าเป้าหมายรายได้โต 30%ฟังดูดีมากเลยนะแต่ว่าพอผมเอาไปทาบกับตัวเลขประเมินความถูกแพงหรือ valuation เนี่ยมันสวนทางกันแปลกๆนะครับยังไงคะลองแจกแจงให้ฟังหน่อยค่ะ คือปัจจุบัน KTMS ซื้อขายบทอัตราส่วน PBV ratio ที่ต่ำเฉียบเพียง 0.66 เท่าเองครับ0.66 เท่า แปลว่าซื้อขายกันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีอีกนะคะ ใช่ครับมันลดลึกกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิต่อหุ้นหรือว่า BVPS ที่ยืนจริงอยู่หลังบ้านที่ 1.82 บาทซะอีก 1.82 บาท แต่ราคากระดาน 1.22 บาทเนี่ยนะคะ ใช่ครับคือมันสะท้อนคุณลักษณะหุ้นคุณค่าที่แบบมีความเสี่ยงขาลงค่อนข้างจำกัดมาก จริงค่ะ แล้วราคากระดานก็มีส่วนลดจาก book value เยอะขนาดนี้ อะไรคือแรงกดดันที่ทำให้ตลาดประเมินมูลค่าหุ้นตัวนี้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นครับ มันมีโครงสร้างอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ตรงจุดมากค่ะ คือสิ่งที่กดดันราคาอยู่ตอนนี้ มันมาจากดีลคำเสนอซื้อหรือว่า tender offer นั่นเองค่ะ อ๋อ เรื่องนี้นี่เองที่เป็นประเด็นใหญ่ ใช่ค่ะ เรามาผ่าจิ๊กซอว์สำคัญเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คือในแบบรายงาน 24/10 หรือการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์เนี่ย กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่รายใหม่ เขาตั้งราคาเสนอซื้ออย่างเป็นทางการเอาไว้ค่ะ เขาตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับ ตั้งไว้ที่ 1.45 บาทต่อหุ้นค่ะ เดี๋ยวนะ 1.45 บาท แต่ราคากระดานปัจจุบันอย่างที่บอกไปคือแถว1.23 บาท ถูกต้องค่ะ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันจะพบว่าราคาในตลาดเนี่ยมีส่วนลดลึกต่ำกว่าราคาตั้งรับซื้อถึงร้อยละ 15-16 เลยนะครับ ใช่ค่ะ ส่วนต่าง 15-16% ตรงนี้แหละค่ะ ที่ในมุมหนึ่งมันกลายเป็นส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือว่า margin of safety อืม ค่อนข้างหน้าตากเลยนะครับ หนามากค่ะ ในการคุมวินัยพอร์ตไม่ให้ติดดอยเนี่ย ตรงเนี้ยช่วยได้เยอะเลย แต่ในอีกมุมหนึ่งราคา 1.45 บาท มันก็ทำหน้าที่เหมือนเพดานทางจิตวิทยาชั่วคราว ที่กดไม่ให้ราคากระดานวิ่งไปหามูลค่าพื้นฐานจริงๆค่ะ เข้าใจแล้วครับ คือคนในตลาดอาจจะมองว่าเอ้าก็เจ้าของใหม่เขาซื้อกันที่ 1.45 บาทแล้วฉันจะไปซื้อแพงกว่านั้นทำไมใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นการประเมินมูลค่าที่ยึดติดกับดีลเฉพาะกิจมากเกินไปหน่อย แล้วถ้าเราก้าวข้ามราคา tender offer นี้ไปแล้วครับ มูลค่าพื้นฐานจริงๆที่สถาบันเขามองกันมันอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเราไปกางราคาเป้าหมายเฉลี่ยจากสถาบันนะคะนักวิเคราะห์ชั้นนำเขาประเมินมูลค่าพื้นฐาน 12 เดือนข้างหน้าเอาไว้ ตัวเลขอยู่ที่กรอบเท่าไหร่ครับ เฉลี่ยตั้งไว้ที่กรอบ 2.20 ถึง 2.40 บาทต่อหุ้นเลยค่ะ โห 2.20 ถึง 2.40 บาทเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ ห่างจากกระดาน 1.23 บาทเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเขาอิงจากอะไรทำไมถึงให้ราคาเป้าหมายสูงขนาดนั้นครับ เขาอิงตามศักยภาพการทำกำไรที่จะปลดล็อกนะคะอย่างที่เราคุยกันไปว่ามีการขยายเตียงฟอกไตเป็น 431 เครื่องใช่ไหมคะ ใช่ครับ นักวิเคราะห์เขามองว่าพอกำลังให้บริการตรงนี้เสร็จสมบูรณ์และคนไข้เข้ามาใช้เต็มที่กระแสเงินสดมันจะมหาศาลมาก เขาในประเมินมูลค่าไปที่ 2 บาทกว่าค่ะ โอ้โห พอเห็นภาพแล้วครับ คือดีลการเงินระยะสั้นมันบังตาอยู่ แต่พอไปดูเป้าหมายสถาบันมันคือคนละเรื่องเลย ใช่ค่ะ ทีนี้เราลองมาวางพิกัดกรอบทางเทคนิคอลกันบ้างดีกว่าค่ะ ได้เลยครับ ในเชิงเทคนิคอลเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้กรอบแนวรับสำคัญของฐานราคาอยู่ที่ประมาณ 1.18 ถึง 1.21 บาทค่ะ 1.18 ถึง 1.21 ซึ่งก็คือจุดต่ำสุดในรอบปีที่เพิ่งลงไปทดสอบมาใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เป็นแนวรับสำคัญเลย ส่วนด้านบน ระวังกรอบแนวต้านด่านแรกที่ต้องทดสอบเพื่อทลายกรอบขาลงเนี่ย เอาไว้ที่ 1.40 ถึง 1.45 บาทค่ะ 1.40 ถึง 1.45 บาท ซึ่งมันก็คือระดับราคาที่จ่อชนกับ tender offer พอดีเป๊ะเลย ใช่ค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขทางเทคนิคอลกับตัวเลขของดีลการเงินมันมาบรรจบกันพอดี เป็นสถานการณ์ความขัดแย้ง เชิงประเมินมูลค่าที่น่าติดตามมากครับ คือราคา tender offer กลายเป็นเพดานกดทับในระยะสั้น แต่ในขณะเดียวกันศักยภาพการทำกำไรที่นักวิเคราะห์มองเห็น ก็ชี้ให้เห็นถึงราคาเป้าหมายพื้นฐานที่ยังรออยู่ข้างหน้า ใช่เลยค่ะ ข้อมูลสถิติเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องเอามาพิจารณาประกอบกันนะคะ ครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะปิดท้ายกันทีมงานขอกราบขอบพระคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks หรือ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรมดงานหลังบ้านทุกท่านเลยนะครับ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เนี่ยเป็นกระสุนสำคัญมากๆที่ช่วยให้ระบบหลังบ้านของเรา มีกำลังในการไปคัดกรองแฟกต์
การงบการเงิน แล้วก็ดึงตัวเลขสถิติที่แท้จริงมาเสิร์ฟให้นักลงทุนทุกคน ได้ใช้คุมความเสี่ยงกันอย่างเป็นมืออาชีพครับ จริงค่ะ ข้อมูลพวกนี้ต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์และเรียบเรียงเยอะมาก การสนับสนุนของทุกท่านเป็นกำลังใจให้เราจริงๆค่ะ สำหรับกัลยาณมิตรมดงานที่ฟังอยู่มีประเด็นอะไรที่อยากให้ลองกลับไปคิดต่อไหมครับ มีแน่นอนค่ะนอกเหนือจากตัวเลขงบการเงินที่เรากางให้ดูแล้วนะคะ สิ่งที่น่าจับตาในระยะยาวก็คือ โครงสร้างผู้ถือหุ้นใหม่ หลังจบ Deal Tender Offer ค่ะ มันน่าสนใจยังไงครับ ลองคิดดูนะคะว่าพอมีการรวมศูนย์อำนาจบริหารมันอาจจะช่วยลดความซ้ำซ้อนแล้วเพิ่มความคล่องตัวในการขยายสาขา ให้สามารถรับนโยบายรัฐได้รวดเร็วขึ้นไปอีก จริงด้วยครับ การตัดสินใจอาจจะเร็วขึ้น ใช่ค่ะ นี่คือมูลค่าแฝงที่อาจจะยังไม่สะท้อนในงบการเงินปัจจุบันด้วยซ้ำเป็นโจทย์ที่อยากให้ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูค่ะ เป็นประเด็นที่ชวนคิดมากครับ งั้นผมขอโยนคำถาม engagement ปิดท้ายเลยละกัน ได้เลยค่ะ หลังจากที่ผ่าสถิติงบพุ่ง 6 เท่า และส่วนต่างราคากระดานที่ต่ำกว่า Deal Tender Offer 1.45 บาทของ KTMS ไปแล้วพื้นซี่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการสะสมหุ้นการแพทย์ขอบล่าง ที่ซื้อขายต่ำกว่าราคา Book Value ในรอบนี้ คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ใช่ครับ ใช้ข้อมูลสถิติในการตัดสินใจอย่างมีสตินะครับ และพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง